ก็เสร็จสับในวงจรอยากมีเหมือนกันครับเราไปพูดถึงวัยแล้วกัน ตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องบิ้วหุ่นเหมือนกันเป็นการบ้านที่หนักมากเหมือนกันครับก็ถ้าเราอยากร่วมงานกับเขาอะเราก็ทักเขาไปเลยสิหวยหาเวลาพัฒนาตัวเองเพิ่มดีกว่าครับสวัสดีครับทุกคนผมมิวสุประสิทธิ์ครับก็เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นศิลปินครับผมปีที่แล้วพาร์ทการเป็นศิลปินก็คือแบบปังมากโหเต็มที่มากกับพาร์ทศิลปินครับเล่านิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างปีที่แล้วก็ต้องบอกว่าด้วยความที่โควิดลง โควิดลงบึ้มก็ทำให้เรื่องงานแสดงเนี่ยครับผมถ่ายทำค่อนข้างยากมากๆแล้วก็มีโปรเจกต์ที่เสียดายมากคือ The Ocean Eyes เนี่ยถูกเลื่อนตอนแรกคาดว่าจะถ่ายปีที่แล้วก็ออนแอร์ปีที่แล้วเนี่ยโดนเลื่อนมาปีนี้หมดเลยครับผมเพราะว่าด้วยมาตรการต่างๆทำให้ช่วงเวลาของปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงเวลากับศิลปินซะเยอะก็คือแบบมามุ่งหน้าทำเพลงเลยครับเพราะว่าอาจใช้จำนวนคนน้อยแล้วก็สามารถแบบอัดเสียงได้ด้วยความปลอดภัยอะไรเงี้ยก็เลยไปมุ่งที่การเป็นศิลปินใช่ครับแล้วเป็นยังไงบ้างการเป็นศิลปินในปีที่แล้วโหเต็มที่มากก็ปล่อย1 อัลบั้มมีโปรเจกต์พิเศษกับศิลปินต่างชาติด้วยมีฮอน1มีแซมคิมอีก1แล้วก็มีเพลงแบบของลูกค้าอีกด้วยครับผมมีเพลงที่ไปร่วมร้องด้วยอะไรเงี้ยครับเยอะมากเรื่องงานเพลงปีที่แล้วความตื้นตันในแบบอัลบั้มแรกของเราอัลบั้มเต็มด้วยนะครับดีใจมากๆเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น1 โกของปีที่แล้วเลยคืออยากทำอัลบั้มพิเศษภายใน1 ปีที่มาเป็นศิลปินครับผมก็คือทำได้ครบ10 เพลงปล่อยได้ทันครับผมก็ต้องบอกว่าก็มีความแบบลุ้นๆอยู่เหมือนกันตอนช่วงเมษาพฤษภาประมาณนี้ครับจำได้ว่ามีประมาณแบบช่วง2 วีคที่หนักมากๆคืออัดประมาณ7 เพลงได้ภายใน2 วีคคือแบบวันหนึ่งร้องเพลงอัดเพลงหนึ่งปุ๊บอีกวันหนึ่งต้องเทเพลงแล้วทิ้งแล้วก็แบบซ้อมเพลงใหม่แล้วอัดเพลงใหม่ไปเรื่อยๆ2 วีคติดกันในพาร์ทการทำเพลงของนิวทำอะไรบ้างขั้นตอนทำงานของนิวสำหรับขั้นตอนทำงานนะครับต้องระดับเพลงเลยถ้าเป็นเพลงที่แต่งเองอย่าง Summer Fireworks หรือว่า Drowning นะครับผมอันนี้คือเริ่มตั้งแต่ต้นเลยคือแต่งเองก็คือจะขึ้นกับกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงร้องเนื้อมาอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยทำเป็นดราฟต์แล้วก็ส่งไปให้พี่ๆเนี่ยทำเป็นดนตรีเดโมมาว่าถ้าขึ้นดนตรีมาแบบนี้โอเคไหมอยากแก้อะไรหรือเปล่าแล้วก็ไปอัดเพลงอะไรเงี้ยครับผมส่วนเพลงอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าก็ในบางเพลงเนี่ยก็จะไปร่วมแต่งด้วยครับส่วนเพลงที่ไม่ได้แต่งเลยเนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนคอยเช็คเนื้อตอนไฟนอลเฉยๆว่าเนื้อโอเคหรือยังเป็นตรงไหนไหมอะไรเงี้ยครับส่วน MV ทุกอันก็เป็นคนวางสตอรี่หมดเลยก็ทำงานแล้วก็พุ่งกลับเลยครับผมแล้วก็ช่วยคิดซีนช่วยดูว่าตัวธีมของเรื่องจะเป็นยังไงบ้างเนื้อเรื่องเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ดับเบิลเทก็ทำเองเหมือนกันก็คือต้องไปคอยดูเลยว่าตัดต่อเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างต้องเรียงซีนยังไงอะไรยังไงครับนี่คือแบบที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยไม่รู้กัน มีหน้าที่ไหนแล้วครับน่าจะขึ้นดนตรีเองเนี่ยยังแต่ว่าคิดว่าในล็อตอัลบั้มใหม่เนี่ยจะมีเพลงที่ขึ้นดนตรีเองด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มใช้แบบพวกทำดนตรีเองแล้วเหมือนกันครับนี่ก็คือเข้าใกล้คำว่ามันติดทาเลนต์ก็คือทำทุกอย่างได้ก็เสร็จสับในวงจรแบบอยากทำเพลงที่มีท่าเต้นบ้างปะอยากมีท่าเต้นอยากมีเหมือนกันครับแต่เอาจริงๆก็ด้วยความที่เราไปพูดถึงวัยแล้วกัน 20ด้วยความที่ตารางค่อนข้างแน่นเฮ้ยเหมือนช่วงเวลาในการซ้อมเต้นเนี่ยมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่ก็อยากเต้นเหมือนกันอยากได้เพลงที่อาจจะมีท่าเต้นล็อกๆเท่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเพลงที่ผ่านมาก็จะเป็นท่าเต้นน่ารักอยากมีแบบเพลงเต้นเท่ๆบ้างเราอยากโชว์พาร์ทนั้นออกมาให้เห็นอยากเอาจริงอยากมีโอกาสได้โชว์มากแต่ว่าตอนนี้คือช่วงเวลาที่เรา
ต้องไปซ้อมอะยังมีไม่มากพอครับผมแล้วเรารู้สึกว่าถ้าไปโชว์เลยแล้วแบบก็มันเหมือนเล่นไม่เป็นอะยังดูเอาจริงๆเราอาจจะเล่นเป็นในระดับหนึ่งแหละแต่อยากแบบให้ดูเล่นเป็นมากกว่านี้ พอที่จะโชว์ได้อะไรเงี้ยครับผมเอาจริงๆตอนนี้ก็คือเหมือนเพลงที่ได้มาต้องร้องเนี่ยเขาค่อนข้างถี่อยู่แล้วการซ้อมร้องเพลงก็ค่อนข้างหนักอยู่ครับแล้วก็ด้วยความที่พอร์ตการทำงานมันค่อนข้างจะหลากหลายเลยต้องแบ่งเวลาแบบละเอียดมากๆตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องบิ้วหุ่นเหมือนกันเพราะต้องไปเล่นซีรีส์ก็เลยแบบก็ต้องเสียเวลาไปด้านนั้นแล้วอะไรครับถ้าสมมติว่าให้แนะนำเพลงไซด์แท็กที่เราแบบรู้สึกว่าอยากให้คนฟังอยากให้คนฟังเหรอครับแต่เพลงไซด์แท็กของผมอะแฟนๆชอบเยอะก็เลยรู้สึกว่าอยากให้แนะนำทุกเพลงเลยได้ไหมมีTime Machine มี More and More ครับมี Missing You แล้วก็มีLet Me Beเพลงหนึ่งของอัตตา 4 เพลงจากปีที่เราเพลงหลายเพลงแล้วแบบติดชาร์ตไปไกลเลยใช่ครับผมรู้สึกตอนที่เห็นเพลงเราแบบมันติดอยู่ในชาร์ตที่แบบคนทั่วโลกแบบได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องบอกว่าคือดีใจมากๆครับเราแล้วก็ในฐานะที่เราเป็นศิลปินไทยด้วยแล้วไปติดบิลบอร์ดด้วยยิ่งแบบสุดยอดมากๆเลยครับผมแล้วก็มันยิ่งทำให้แบบเหมือนอนาคตข้างหน้าเพลงต่อๆไปเนี่ยก็จะยิ่งเริ่มมีไอเดียแล้วว่าเราต้องทำยังไงเพิ่มเพราะว่าตอนนี้กลุ่มตลาดเราไม่ได้อยู่ในแค่คนไทยแล้วมีต่างชาติหลากหลายประเทศมันทำให้ความ diversity มันสูงมากขึ้นแล้วเพลงไหนดีที่จะควรปล่อยให้กับคนทั้งโลกฟังก็เป็นการบ้านที่หนักมากเหมือนกันครับและการร่วมงานศิลปินแต่ละท่านก็ทั้งแซมคิมเนาะน่ารักหมดเลยทั้งฮอนทั้งแซมคิมเลยสิ่งที่เหมือนกันทุกคนตั้งใจมากตอนที่อัดแล้วคุมอัดผมอะทุกคนแบบตั้งใจจริงคือนั่งอยู่กับโต๊ะแล้วก็นั่งฟังแล้วก็จะคอยบอกตลอดเลยว่าเทคนี้ไม่ชอบตรงไหนอยากปรับตรงไหนบ้างเทคหน้าลองทำแบบนี้นะแบบนี้นะคือเขารู้ว่าเขาอยากได้อะไรมันทำให้เราแบบทำงานได้ง่ายมากคือแบบเราก็ปรับเปลี่ยนตามที่เขาอยากได้แล้วลองมาดูว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็คือดีมากๆส่วนสิ่งที่แตกต่างกันคือของฮอนอัด7 ชั่วโมงครับแซมคิมอัดประมาณ3 วันของฮอนยังใช้ช่องเสียงที่ผมถนัดทำให้ผมสามารถควบคุมเสียงได้ง่ายมากของแซมคิมคือลองช่องที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ทำให้เหมือนกล้ามเนื้อตัวนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยแข็งแรงครับจะมีวันหนึ่งที่อัดไปประมาณ4 ชั่วโมงแล้วอะแซมบอกว่าเหมือนแบบเสียงยูร้องต่อไปไม่ไหวหรอกกลับไปพักก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาอัดอีกทีวันหลังอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็คอมเมนต์เราแบบลงอะไรใช่ก็คือจะบอกเลยว่าเนี่ยอยากได้อะไรยังไงบ้างอะไรบ้างแล้วคุณการทำศิลปินบิ๊กดิวได้ยังไงบิ๊กดิวดูขั้นตอนการบิ๊กดิวแบบแต่ละเพราะว่าทุกโปรเจกต์ที่คุณแบบทำมาอะไรอย่างเงี้ยศิลปินที่มาร่วมงานกันก็คือแบบปังๆอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าพูดยังไงดีเนี่ยก็หลักๆก็เรื่องคอนเนคชันด้วยครับแล้วก็เรื่องความตรงไปตรงมาด้วยแหละศิลปินก็บางท่านก็ต้องบอกเลยว่าเราเป็นคนแบบเหมือนเสนอเขาไปเองเลยทักไปเองเลยครับผมว่าเนี่ยแบบชอบมากๆเลยนะอยากมาคอลแลบด้วยอะไรเงี้ยครับผมโอเคไหมอะไรเงี้ยซึ่งแบบคือปัจจุบันพอมีความแบบโซเชียลมีเดียแล้วมันทำให้โลกเราจากที่กว้างๆมันสามารถแบบคอนเนคกันได้ง่ายมากขึ้นด้วยก็เลยรู้สึกว่าก็ถ้าเราอยากร่วมงานกับเขาเราก็ทักเขาไปเลยสิอะไรก็เลยก็ทักไปเลยแล้วเราเองรู้สึกว่าเราเติบโตในด้านการเป็นศิลปินในบางปีที่แล้วเติบโตเยอะมากๆครับต้องบอกว่าสิ่งที่ทำให้เติบโตเห็นชัดเลยเรื่องงานวันเกิดของปีที่แล้วเพราะว่าเพลงหลากหลายมากแล้วก็เพลงยากเยอะมากเหมือนเราแล้วคือใช้เวลาแบบสั้นๆในการแบบฝึกฝนเพลงพวกนี้ครับผมมันก็เลยแบบเหมือนต้องบอกว่าหนักมากจริงนะเหมือนงานวันเกิดอันเดียวเหมือนทำงานทั้งปีความหนักเท่ากับทำงานทั้งปีจริงๆเพราะว่าต้องฝึกเพลงแบบเป็น 20-30 เพลงครับผมเพื่อร้องในงานวันเดียวครับแล้วก็ถ้าพูดถึงการทำงานเพลงอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนจะเห็นแหละว่าความแตกต่างเป็นยังไงบ้างถ้าชัดสุดก็จะเป็น Season of You นี่แหละครับเป็นเวอร์ชันแรกที่ปล่อยตอนปี 2020 กับเวอร์ชันล่าสุดตัว Winter เวอร์ชันที่เพิ่งปล่อยตอนธันวา 2021 นะครับผมจะเห็นเลยว่า
เพลงเดียวกันแต่ว่ามีความแตกต่างกันเยอะมากในสไตล์การร้องเพลงก็นั่นคือการพัฒนาของผมแหละ เหมือนการทำเพลงมันยิ่งทำยิ่งหลงไหลปะ ใช่ครับผมมันมีอะไรให้ discover เยอะมากๆจริงๆทั้งด้านแนวเพลงทั้งด้าน element ต่างๆที่อยู่ภายในเพลงดนตรี หรือว่าคนที่มา collab หรือว่าคนที่มาร่วมงานด้วยเอาจริงๆแค่เปลี่ยนโปรดิวเซอร์แนวเพลงเปลี่ยนแล้วสไตล์เพลงเปลี่ยนคุณภาพเพลงก็เปลี่ยนคุณภาพของเสียงเปลี่ยนมันแบบมันสนุกอะมันมีอะไรให้แต่งเติมเยอะคือมิติทางด้านเพลงมันเยอะมากคนเรามองมาอาจจะมองว่าเราโตก้าวกระโดดเลยอะแต่สำหรับนิวเรามองว่าเราโตแบบไหนอะในด้านเพลงก้าวกระโดดไหมหรือเรามาเป็นทีละสเต็ปผมว่าด้วยความที่เราอยู่กับมันทุกๆวันมันเลยแบบค่อยๆเป็นทีละสเต็ปนี่แหละครับผมเพราะว่าโหในแต่ละวันเราต้องทำอะไรเยอะมากๆมันเลยไม่เห็นรู้สึกว่าก้าวกระโดดเลยเราต้องแบบโอ้โหเห็นมันขึ้นในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยผมเลยไม่คิดว่าก้าวกระโดดแล้วพอเรารู้สึกว่าเราสนุกกับมันมีพาร์ทที่รู้สึกว่ายากปะมันมีแบบแวบเข้ามาว่าแบบการทำเพลงมันท้อมันยากมันอะไรอย่างเงี้ยปะเอาจริงผมเป็นคนที่มองทุกอย่างยากหมดเลยเราจะไม่มองว่าแบบมันง่ายหรือว่าอะไรพวกนี้เพราะว่าสิ่งที่เราทำมันเต็มที่กับมันจริงๆแล้วมันยากจริงๆมันไม่ใช่แบบง่ายๆแบบทำแล้วขอไปทีอ่ะพอเราจริงจังกับมันทุกอย่างมันยากไปหมดจริงๆครับเพราะว่าเราอยากทำให้มันเต็มที่ที่สุดในแต่ละขั้นตอนในทุกๆ process จริงๆคือไม่ใช่แค่การสร้างเพลงเสร็จแต่ว่าก่อนที่เราจะสร้างเพลงหนึ่งเนี่ยมันต้องมีอะไรก่อนหน้านั้นอีกเยอะมากๆทั้งแบบด้านการวางแผนต่างๆการว่าโหตั้งแต่เลือกว่าจะปล่อยเพลงเมื่อไหร่จะเป็นเพลงแนวไหนจะให้ใครมาร่วมงานบ้างเอาจริงเหมือนเราเป็นโปรดิวเซอร์เองนั่นแหละเป็นเอกโปรแล้วกันที่คอยแบบจับมาว่าใช้โปรดิวเซอร์คนนี้ในการทำเพลงนะใช้ศิลปินท่านนี้นะดนตรีเป็นแบบนี้นะเป็นดนตรีสดเป็นดนตรีที่เป็น EDM เป็นดนตรีที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆ MV เป็นยังไงนะเนื้อเรื่องเป็นยังไงผู้กำกับใช้คนไหนทีมอาร์ตต้องเป็นยังไงบ้างเอลิเมนต์ต่างๆที่อยู่ใน MV ต้องมีอะไรบ้างการตัดต่อต้องใช้สไตล์การตัดต่อ reference แบบไหนก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเราเต็มที่กับมันครับก็เลยคิดว่าทุกอย่างยากยากเพราะว่ายิ่งแบบเหมือนเราอยากจะก้าวข้ามผ่านตัวเองด้วยแหละเหมือน MV ที่แล้วเราเป็นแบบเนี้ย MV หน้าเราอยากพัฒนากับมันในด้านไหนบ้างก็จะลองคิดดูว่าเอ้ยแบบถ้าเราเปลี่ยนเป็นแนวแบบนี้ดูล่ะมันจะเจออะไรบ้างนะแล้วพอเวลาเราได้เจอสิ่งใหม่ๆเนี่ยการเริ่มใหม่มันยากอยู่แล้วแหละแต่ว่าถามว่ามันสนุกไหมสนุกครับ1 วันของคุณสุภสิทธิ์มีกี่ชั่วโมง24 ชั่วโมงนี่แหละครับผมพอหรือเปล่าก็พออยู่แต่ถ้าได้เพิ่มก็ดีมันโหยหาแล้วเวลาพักผ่อนคือหวยหาเวลาพัฒนาตัวเองเพิ่มดีกว่าครับคือต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วอะเรื่องการพักผ่อนอะก็เป็น priority สูงของผมเหมือนกันสุดท้ายแล้วเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าไม่งั้นเราจะทำงานเลอร์มากๆแต่ก็อยากได้เวลาที่มาพัฒนาตัวเองเพิ่มมันมีอีกหลายอย่างที่อยากเรียนเพิ่มทั้งเรื่องการร้องเพลงด้วยเรื่องการเต้นเรื่องการเล่นดนตรีต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยอยากมีโอกาสได้โชว์ดนตรีให้ทุกคนได้ดูมากแต่ว่าไม่มีเวลาไปเรียนทีนี้ก็แบบโชว์ไม่ได้ก็เลยแบบถ้ามีเวลาเมื่อไหร่ก็จะโชว์ได้เมื่อนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคำถามนี้ก็ไม่ต้องมีที่บอกว่าเคยแบบเบิร์นเอาท์ไหมกับการทำงานหรือแบบอะไรมีเหรอมีครับโอ้ไม่มีทางไม่มีหรอกทำงานแบบถี่ๆทุกวันขนาดเนี้ยมันก็จะมีวันที่เรารู้สึกว่าเหมือนแบบบางทีงานมันดูวนลูปนะคือถ้านอกเหนือจากงานเพลงมันจะมีงานอื่นอีกที่เราต้องทำอะไรพวกนี้จะมีความแบบคล้ายๆเดิมบางทีตื่นมาก็รู้สึกว่ามันใช้พลังไปหมดแล้วอะไรเงี้ยก็แบบบางทีก็เบื่อบ้างอยากพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยก็มีตามปกติเลยครับผมวิธีสร้างมันกลับมาเพราะยังไงมันก็ต้องทำใช่ป่ะใช่ครับสุดท้ายแล้วเราต้องทำอยู่ดีแต่ว่าถ้าเราพักผ่อนเพียงพอไอการเบิร์นเอาท์เนี่ยมันจะลดลงไปเยอะมากๆเพราะว่าเราจะมีเวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็ได้คิดถึงอะไรต่างๆแต่บางทีต้องบอกว่าย้อนกลับไปตอนปี 2020อะเบิร์นเอาท์บ่อยมากเพราะว่าในแต่ละวันทำงานหนักมากจนเกินไปผมว่าวันหนึ่งแบบอย่างต่ำ3-4 งานมากสุด10 งานเนี้ยมันก็เลยเหมือนทำเป็นหุ่นยนต์เรารู้ว่าชั่วโมงนี้ไปทำอย่างนี้ชั่วโมงนี้ไปทำอย่างนี้ชั่วโมงนี้ทำอย่างนี้แต่สุดท้ายเราไม่ได้มีเวลาหาไอเดียอะไรใหม่ๆเติมเข้ามาในงานก็เลยทำตามลูปไปตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าโฟล์แล้วโฟล์มากมีช่วงเวลาที่หนักเกินไปหรือแบบ
อะไรกันบ้างใช่ครับผมตอนนี้ก็พยายามเวิร์กไลฟ์บาลานซ์ให้มันดีมากขึ้น ให้มีเวลาพักผ่อนมีเวลาพักผ่อนจริงๆที่ไม่ใช่นอกเหนือจากนอนด้วยนะครับ แบบได้มีเวลาเติมเต็มอะไรบางอย่างในตัวเราเองอะไรพวกนี้ก็เลยทำให้แบบดีมากขึ้น แล้วก็ทำให้มีไอเดียในการคิดงานมากขึ้น รู้ว่างานใหม่ๆเราจะเป็นยังไงมากขึ้นด้วยครับ แล้วแรงบันดาลใจต่างๆจากงานมานะคะ แรงบันดาลใจในงานเหรอครับ ก็สำหรับผมนะผมเองจะมาจากสิ่งรอบตัว การด้วยความที่เพลงอะครับผมมันคือการเล่าเรื่องทำให้เราต้องอาศัยเรื่องราวที่ง่ายที่สุดก็คือเนี่ยเรื่องรอบตัวนี่แหละเราไปพบเจออะไรมาบ้าง คนรอบตัวเราไปเจออะไรบ้าง ซึ่งมุมมองแต่ละคนสำหรับเรื่องเดียวกันไม่เหมือนกันทำให้บางทีไอเดียเราอย่างเดียวไม่พอต้องใช้ไอเดียจากคนอื่นด้วย หรือว่าเราสามารถอาศัยสิ่งเหล่านี้จากหนังจากซีรีส์อะไรพวกนี้เพิ่มเติมก็ได้ มุมมองของตัวละครเป็นยังไงมุมมองนี้ดีจังเลยเอามาเขียนเพลงก็น่าจะน่าสนใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ใช้สิ่งรอบตัวนั่นแหละครับคือถึงเวลาจริงแล้วอะเราโฟกัสว่าเอ้ยเราต้องทำงานนี้มันเต็มที่ยังไงอะไรยังไงบ้างความรู้สึกแบบต่างกันความโฟกัสแล้วกันครับผมคนที่เป็นมาตรวัดสำหรับเราอะมันมีหลายคนมากๆทั้งนอกจากตัวเราเองแล้วทีมงานต่างๆด้วยผู้ชมต่างๆลูกค้าอีกมันเลยทำให้เราต้องเต็มที่กับงานมีสติและรู้ตัวเองเร็วแค่ไหนบางทีเรามูฟออนได้บางทีก็อาจจะมูฟออนไม่ได้คือความเต็มที่นี่แหละครับผมความเต็มที่ในทุกๆเรื่องเลยมันทำให้เรามาถึงจุดตรงนี้ได้ก็คือสุดยอดมากๆเลย